เพิ่นว่าใส่เกลือแล้วหน้าดินจะเป็นก้อนจะแข็งพี่น้องเบิ่งหน้าดินผมเด้อพี่น้องเด้อพุยอุยุดีขนาดเลยพี่น้องพอเห็นบ่พุยดีบ่พี่น้องว่าน่ะนี่ละผมเฮ็ดมา16 ปีแล้วพี่น้องเกลือน่ะมันผมบ่เห็นตายแล้วพอมีแต่มันผมหัวใหญ่พอพี่น้อง1 ไร่ใส่เกลือ80 กิโลพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งสุดยอดบ่หัวมันน่ะเบิ่งเอาเด้อมีแต่หัวใหญ่ๆเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมนั้นด้วยเด้อสวัสดีครับผม